ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับจังหวัดเชียงรายวันนี้วันที่วัดออกพรรษาวันที่13 ตุลานะครับมันไม่ควรเป็นหน้าฝนเนี่ยแล้วมันก็ไม่ควรมีพายุมันควรจะเป็นพายุที่ญี่ปุ่นฝนโหถือว่าแรงเลยครับเส้นจากเวียงป่าเป้านะครับที่จะวิ่งไปจังหวัดเชียงรายแต่ว่าตกมาตั้งแต่เชียงใหม่แล้วครับตกยาวเลยจากเชียงใหม่แล้วก็มาหยุดเมื่อกี้แป๊บหนึ่งที่เวียงป่าเป้าพอผ่านจากเวียงป่าเป้ามาโอ้โหครับแรงมันไหวครับผมก็แปลกใจเชียงรายชอบฝนตกนี่มันควรจะเป็นเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วตกโอ้โหแรงมากเลยครับเนี่ยถ่ายจากกล้องเนี่ยจะเหมือนว่ามันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเป็นที่ผมมองด้วยตาผมเนี่ยโอ้โหแรงมากเลยครับแต่ว่าตกก็ดีครับเย็นชุ่มชื่นแต่ก็ขับรถยากนิดนึงเพราะมองทางยากโอเคครับตอนนี้มารายงานพายุฝนนะครับเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายยังไงก็ฝากติดตามช่องนามิชาแนลด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับขอบคุณมากครับผม